พร้อมกันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธมีนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิค่ะธัมโมมีนาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถขอเชิญทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาบุญเลิศพร้อมกันค่ะกราบกราบกราบขอกราบอาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะ นามัตโตรัตนัตยสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูอุปชฌาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขความสว่างไสวัยเจริญในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจงบังเกิดมีในขันธสันดานของญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนทุกท่านก็ขอให้ตั้งใจฟังวันนี้ก็รู้แจ้งตามความเป็นจริงณปัจจุบันธรรมในโสรสะปัญนาพยากรณ์ถึงวันนี้ก็เป็น EP ที่14ชื่อหัวข้อย่อยก็คือโปสาละมานวะปัญนานิเทศซึ่งเป็นการกล่าวประวัติของพระโพธิละเถระชาติภูมิท่านพระโพธิสาระเป็นบุตรพราหมณ์ในนครสาวัตถีเมื่อเจริญวัยแล้วได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปัสเสนที่โกศลเพื่อศึกษาศิลปวิทยาตามลัทธิของพราหมณ์ครั้นพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในคฤหัสถ์ทูลลาพระเจ้าปัสเสนที่โกศลออกจากตำแหน่งปุโรหิตออกบวชเป็นชดินประพฤติพรตตามลัทธิของพราหมณ์ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโกตาวรีที่พรมแดนแห่งเมืองอัสสกะและอาลกะติดต่อกันเป็นอาจารย์ใหญ่บอกไตรเพศแก่หมู่ศิษย์โปสาละมานพได้ออกบวชติดตามไปด้วยและอยู่ในจำนวนมานพ16คนที่พราหมณ์ภาวรีผูกปัญหาให้ไปทูลถามพระบรมศาสดาที่ปราสาทเจดีย์แฟนมคตปัญหาที่ท่านทูลถามเนี่ยมี1 ข้อโปสาละมานวปัญหานิเทศเป็นการอธิบายปัญหาของโปสาละมานพผู้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นคนที่14เกี่ยวกับญาติของบุคคลผู้ไม่มีรูปสัญญาผู้ละรูปกายได้มีทั้งหมด4 คาถาโดยโปสาละมานพทูลถาม2 คาถาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบ2 คาถาใจความสำคัญโปสาละมานพทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้สักกะข้าพระองค์ขอทูลถามถึงญาณของบุคคลผู้ไม่มีรูปสัญญาผู้ละรูปกายได้ทั้งหมดผู้พิจารณาทั้งภายในและภายนอกเห็นว่าไม่มีอะไรก็ว่าเป็นญาณเช่นไรบุคคลผู้เป็นเช่นนั้นควรแนะนำอย่างไรตรงนี้พระสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าคำว่าผู้ไม่มีรูปสัญญาผู้ละรูปกายได้ทั้งหมดหมายถึงผู้ได้อรูปสมาบัติ4ไม่มีรูปสัญญาผู้ละรูปกายได้ทั้งหมดคือรูปกายซึ่งมีในคราวปสนธิทั้งหมด
บุคคลนั้นละได้แล้ว เขาละได้แล้วเพราะก้าวล่วงด้วยตทังคะปหานและด้วยวิคัมปนะปหานพระผู้มีพระภาคตรัสตอบในเรื่องนี้ในปัญหานี้ว่าตถาคตรู้ยิ่งซึ่งวิญญาณนัตถิติทั้งหมดรู้จักบุคคลผู้ดำรงอยู่ผู้น้อมไปผู้มีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่มุ่งหมายบุคคลรู้กรรมาพิสังขารว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติรู้อรูปราคะว่ามีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ครั้นรู้กรรมาพิสังขารอย่างนี้แล้วออกจากสมาบัตินั้นเห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมาบัตินั้นญาณนี้ของพราหมณ์ผู้จบพรหมจรรย์นั้นเป็นญาณอันแท้จริงท่านพระสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าพระตถาคตทรงรู้วิญญาณทิฏฐิสี่ด้วยอำนาจอภิสังขารทรงรู้วิญญาณทิฏฐิเจ็ดด้วยอำนาจปฏิสนธิพระตถาคตรู้วิญญาณทิฏฐิสี่ด้วยอำนาจของอภิสังขารอย่างนี้คือวิญญาณที่เข้าถึงรูปดำรงอยู่ก็มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งเข้าไปเสพเสวยความเพลิดเพลินตั้งอยู่ถึงความเจริญนอกกามไปบูรณ์ได้แม้วิญญาณที่เข้าถึงเวทนาสัญญาสังขารก็ดุจเดียวกันก็คือวิญญาณทิฏฐิสี่ก็คือที่ตั้งของวิญญาณสี่ก็คือวิญญาณเมื่อจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ในธรรมชาติทั้งสี่นี้ก็คือตั้งอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารเพราะนั้นนั่นคือที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งที่เรียกว่าวิญญาณเกิดก็เกิดที่เนี้ยเกิดที่รูปที่เวทนาที่สัญญาที่สังขารถึงความเพลิดเพลินถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ก็คือเรียกว่ามีอยู่สี่ที่ตรงนี้เรียกว่าวิญญาณทิฏฐิสี่ก็คือที่ตั้งของวิญญาณสี่และพระตถาคตทรงรู้วิญญาณทิฏฐิเจ็ดด้วยอำนาจของปฏิสนธิอย่างนี้คือวิญญาณทิฏฐิที่หนึ่งคือสัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันได้แก่มนุษย์บางพวกเทวดาบางพวกวินิปาติกะคือพวกเวมานิกเปรตวิญญาณทิฏฐิที่สองสัตว์เหล่าหนึ่งมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันได้แก่เทพชั้นพรหมกายิกาเทพผู้นับเนื่องในหมู่พรหมเกิดในปฐมฌานวิญญาณทิฏฐิที่สามคือสัตว์เหล่าหนึ่งมีกายอย่างเดียวแต่มีสัญญาต่างกันได้แก่เทพชั้นอาภัสระวิญญาณทิฏฐิที่สี่คือสัตว์เหล่าหนึ่ง มีกายและสัญญาอย่างเดียวกันได้แก่เทพสุภกินหักเทพที่เพียบพร้อมด้วยความงามวิญญาณทิฏฐิที่ห้าสัตว์ที่เข้าถึงอากาสานัญจายตนะฌานวิญญาณวิญญาณทิฏฐิที่หกคือสัตว์เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะฌานวิญญาณทิฏฐิที่เจ็ดคือสัตว์ที่เข้าถึงอากินจัญญายตนะฌานคำว่าตถาคตรู้ยิ่งหมายถึงทรงรู้อดีตอนาคตปัจจุบันทรงรู้สิ่งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ทรงรู้เรื่องจริงและเรื่องไม่จริงทรงเป็นกาลวาทีสัตว์ในเวลาที่เหมาะภูตวาทีสัตว์ภาวะที่เป็นจริงอัฏฐวาทีสัตว์ถึงปรมัตถ์มีนิพพานเป็นต้นมีนิพพาน
ธรรมวาทีตรัสถึงมรรคธรรมและพละธรรมวินัยวาทีตรัสถึงวินัยมีการสำรวมเป็นต้นทรงรู้อายตนะทั้งหมดทรงรู้เรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ตรัสรู้จนถึงปรินิพพานคำว่ารู้จักบุคคลรู้จักบุคคลนั้นผู้ดำรงอยู่หมายถึงพระองค์ทรงรู้จักบุคคลผู้กำลังดำรงอยู่ในโลกนี้ด้วยอำนาจของกรรมาภิสังขารว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้นและดำเนินทางนั้นแล้วหลังจากตายแล้วจักไปเกิดในอบายจากไปบังเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกกำเนิดเดรัจฉานเปตวิสัยกำเนิดในหมู่มนุษย์บุคคลนี้ปฏิบัติดีหลังจากตายแล้วจักไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์คำว่าผู้น้อมไปแล้วผู้มีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่มุ่งหมายหมายถึงผู้น้อมไปสู่อากินจัญญายตนะสมาบัติอีกอย่างหนึ่งพระองค์ทรงทราบว่าบุคคลนี้น้อมใจไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตระกูลหมู่คณะอาวาสลาภยศสรรเสริญสุขปัจจัยสี่น้อมใจไปในพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมธุดงค์และฌานสี่คำว่ากรรมาภิสังขารอธิบายว่ากรรมาภิสังขารอันให้เป็นไปในอากินจัญญายตนะภพท่านเรียกว่าเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติบุคคลรู้กรรมาภิสังขารว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติรู้อรูปราคะมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ครั้นรู้กรรมอย่างนี้แล้วออกจากสมาบัติญาณของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์เป็นญาณอันแท้จริงครั้นเมื่อ พระบรมศาสดาแก้ปัญหาจบลงโพสาละมานพบรรลุพระอรหัตผลเมื่อจบโสรสปัญหาพยากรณ์แล้วโพสาละมานพพร้อมด้วยมานพ15 คนทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัยพระองค์ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีภิกขุอุปสัมปทาท่านพระโพสาละดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่การแล้วก็ดับขันธปรินิพพานโพสาละมานวะโพสาละมานวะปัญหานิเทศก็จบลงก็วันนี้เราก็ได้เข้าใจเพิ่มขึ้นในส่วนของผู้ที่เรียกว่าทำอรูปฌานก็คืออากินจัญญายตนะฌานสมาบัติแล้วก็เดินเครื่องเดินเครื่องก็คือเป็นที่ตั้งของอารมณ์ที่ให้วิปัสสนาบังเกิดก็คือใช้ฌานเป็นที่ตั้งแล้วก็ยังวิปัสสนาให้บังเกิดแล้วก็ได้ถึงที่สุดก็คือญาณได้พรั่งพร้อมก็คืออยู่จบพรหมจรรย์ซึ่งก็เป็นญาณอันแท้จริงแล้วก็ได้รับรู้ถึงการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณก็มีที่ตั้งถ้าพูดถึงวิญญาณทิฏฐิสี่ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารคืออันนี้ก็ตามที่อธิบายหลายครั้งหลายคราวว่า ว่าเมื่อวิญญาณบังเกิดก็บังเกิดในสี่ที่ก็คือถือว่าเป็นที่ตั้งที่ไหนก็คือที่รูปเพราะนั้นเมื่อมีอายตนะภายในและภายนอกเชื่อมต่อกันเรียกว่าอายตนะเนี่ยอายตนะแปลว่าเครื่องเชื่อมต่อ
เมื่อมีอายตนะภายในก็คือตาถ้าเกิดทางตามีตาแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือสีหรือรูปารมณ์เป็นอายตนะภายนอกอายตนะภายในเชื่อมต่อกับอายตนะภายนอกทำให้วิญญาณมาบังเกิดวิญญาณมาบังเกิดที่ไหนที่รูปเพราะนั้นที่มีการเห็นเกิดขึ้นเพราะวิญญาณมาบังเกิดที่รูปรูปก็คืออายตนะภายในและภายนอกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วคู่กันก็คือตาคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นลิ้นคู่กับรสกายคู่กับสิ่งที่มากระทบทีนี้เมื่อเวทนาบังเกิดขึ้นเพราะว่ามีการรับรู้ตรงนี้ก็จะเป็นสุขทุกข์เฉยๆหรืออทุกขมสุขะก็วิญญาณเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้เข้ามาบังเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสัญญาเกิดขึ้นก็วิญญาณก็มารับรู้สังขารเกิดขึ้นวิญญาณก็มารับรู้เพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไปอยู่ตัวสุดท้ายเพราะวิญญาณเนี่ยเขารู้ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารเขาคุมไว้ทั้งหมดเกิดวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปและนามรูปก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเพราะนั้นเขาสลับไปสลับมาโดยความเป็นตัวตนตัวเราไม่มีแต่ว่าเป็นอยู่เช่นนี้จริงๆถ้าเราเข้าใจเช่นนี้ก็จะเห็นได้ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ห้าเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็คือความเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวใช่ตนเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าก่อนที่จะมีวิญญาณปรากฏขึ้นมาเนี่ยต้องอาศัยคือเหตุที่ให้วิญญาณเกิดก็คืออายตนะภายในภายนอกเพราะนั้นวิญญาณเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเหตุทีนี้รูปหรือว่าอายตนะภายในภายนอกซึ่งเป็นรูปขันธ์เนี่ยก็ไม่มีความหมายถ้าวิญญาณไม่มาบังเกิดเพราะนั้นต่างก็เรียกว่าอาศัยซึ่งกันและกันรูปอาศัยวิญญาณรูปจึงมีความหมายขึ้นมาวิญญาณต้องอาศัยรูปจึงเกิดขึ้นหรือมาทำงานเพราะนั้นความเป็นตัวเราไม่มีแค่เป็นกระบวนการของธรรมชาติเท่านั้นคือถ้าเห็นตามกันจริงเช่นนี้ก็เรียกว่าเราเข้าใจธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสสอนได้ไม่ยากว่าพระองค์ทรงไม่ได้ไปสอนความเป็นตัวตนเพราะความเป็นตัวตนมันไม่มีซึ่งการที่ยึดก็ยึดในขันธ์ห้านี่แหละว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาของเราคือเป็นตัวเป็นตนก็คือยึดในขันธ์ห้าเพราะว่าที่อื่นยึดไม่ได้ก็คือยึดอยู่ในขันธ์ห้าทีนี้ขันธ์ห้าก็มีกระบวนการที่เราทราบแล้วว่าเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นก็คือมีตาจักขุประสาทแล้วก็สีก็คือรูปารมณ์เป็นปัจจัยวิญญาณก็เกิดวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปก็เกิดเพราะนั้นเมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัยก็คือการรับรู้ก็เกิดขึ้นก็คือเมื่อมีการรับรู้ก็เวทนาก็เกิดขึ้นเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยเวทนาก็มีเมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดการรับรู้สัญญาก็มีเมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัยสังขารก็คือ คิดปรุงหรือตัดสินก็เกิดขึ้นเพราะนั้นสิ่งต่างๆต่างอาศัยกันเกิดขึ้นเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นหรือธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นพร้อมความเป็นเราความเป็นอัตตาไม่มีเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสสมิเราไม่เป็นนั่นนะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่อัตตาของเราถ้าเห็นตามความจริงเช่นนี้มันเพิกถอนสมมุติ
เพิกถอนสักกายทิฏฐิ เพิกถอนจนถึงที่สุดก็คือเพิกถอนอวิชชาได้วิชาวิชาก็คือรู้ความจริงเนี่ยก็สามารถยังอวิชชาให้หมดสภาพไปได้ แต่เมื่อไหร่ไม่เห็นตามกันจริงเช่นนี้ยังเห็นยังยึดว่าเป็นเราอยู่ก็คืออัตตาก็ยังเป็นที่ตั้งของอวิชชาได้อยู่ซึ่งอัตตาตรงนี้ก็คือแค่ความคิดความรู้สึกเท่านั้นแต่เพราะว่าตัวจริงของอัตตาไม่มีความเป็นจริงของอัตตาไม่มีแค่คิดขึ้นมาหรือแค่เป็นการเข้าไปยึดในคำพูดเท่านั้นเราก็พูดบ่อยว่าเราไม่รู้จะใช้อะไรก็ใช้ว่าเราผมของใครผมของเราแขนของใครแขนของเราเสื้อผ้าของใครเสื้อผ้าของเราเพราะนั้นเราเราเราก็คือเป็นแค่คำพูดแต่ว่าไปยึดเรียกว่าอุปาทานอัตวาทุปาทานอัตตะก็คือตัวตนวาทะก็คือคำพูดอุปาทะก็คืออุปาทานอุปาทานคือเข้าไปยึดโดยโดยคำพูดนั้นว่ามีตัวตนจริงแต่จริงๆมันไม่มีแค่เป็นอัตวาทุปาทานเท่านั้นเพราะนั้นในส่วนของการที่รู้ถึงความเกิดของวิญญาณก็มีที่ตั้งหรือที่เกิดสี่ที่ก็คือที่รูปที่เวทนาที่สัญญาที่สังขารไม่มีที่อื่นวิญญาณจะเกิดก็เกิดในสี่ที่นี้เท่านั้นทีนี้ในส่วนที่ว่าท่านถามเรื่องผู้ที่ว่าไม่มีรูปสัญญาก็คือละรูปสัญญาก็คือรูปฌานไปก็คือไปในส่วนของอารูปสัญญาก็คือตั้งแต่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะก็คือนี่ก็คืออยู่ในส่วนของอารูปฌานซึ่งการเห็นโดยความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรคำว่าไม่มีอะไรตรงนี้เป็นอากินจัญญายตนะฌานคือเห็นหรือรู้สึกโดยความเป็นอากาศก็คืออากาศไม่มีที่สุดอากาสานัญจายตนะก็คืออรูปฌานที่หนึ่งรู้โดยมีวิญญาณเรียกว่าวิญญาณวิญญาณัญจายตนะฌานก็คือรู้ก็คือรู้อยู่เนี่ยรู้ทั้งวันทั้งคืนบางท่านรู้ได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เพลินในการรู้ด้วยแล้วก็มีตัวตนในการรู้นั้นมันก็เลยเรียกว่ารู้นั้นไม่บริสุทธิ์เป็นการรู้ที่ประกอบขึ้นมาจากเหตุเพราะนั้นการรู้ที่ประกอบขึ้นมาจากเหตุก็นั่นคือเรียกว่าที่เรียกว่ากรรมเรียกว่ากรรมาภิสังขารกรรมาภิสังขารคือการปรุงแต่งอย่างยิ่งก็คือโดยการกระทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ส่วนของอารูปฌานเนี่ยถึงแม้ว่าเห็นโดยความเป็นอากาศก็คือไม่มีที่สุดก็คือเกิดจากกรรมที่กระทำขึ้นมากรรมาภิสังขารหรือรู้โดยความรู้ว่ามีแค่รู้ก็คือรู้อยู่รู้ก็คือวิญญาณัญจายตนะฌานก็เกิดจากกรรมาภิสังขารก็คือถูกปรุงแต่งขึ้นมาถูกประกอบขึ้นมาด้วยอำนาจของกรรมแล้วก็เห็นโดยความว่าไม่มีอะไรอากินจัญญายตนะฌานโดยความเป็นความว่างก็คือความไม่มีอะไรตรงนี้ก็เกิดจากการกระทำขึ้นมาอีกเรียกว่าถูกปรุงขึ้นมา
ซึ่งในส่วนนี้จะเรียกว่าเป็นอเนนชาพิสังขารก็ได้เป็นการที่ประกอบขึ้นมาตั้งใจให้เกิดขึ้นมาตั้งใจให้เกิดขึ้นมาตรงนี้ก็คือสร้างเหตุสร้างเหตุก็คือตรงนี้เรียกว่ากรรมาภิสังขารกรรมาภิสังขารก็คือเหตุให้เกิดเหตุให้เกิดในส่วนของของอรูปสัญญาก็คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะซึ่งในส่วนนี้ก็แสดงว่ามันยังไม่อาจที่จะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ถึงแม้ว่าหลบมุมได้หลบเรียกว่าหลบความวุ่นวายได้ไปอยู่ในอรูปฌานแต่ว่าผลสุดท้ายก็ไม่ใช่เป็นที่พึ่งเพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นได้มันก็ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์แล้วการเห็นความจริงตรงนี้วิวิปัสสนาก็บังเกิดขึ้นก็คือเห็นแจ้งในธรรมที่เกิดในสมาบัตินั้นเมื่อออกจากสมาบัตินั้นแล้วก็เห็นแจ้งธรรมที่เกิดขึ้นในสมาบัตินั้นว่ามีการเข้าแล้วก็มีการออกแสดงว่าอะไรเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงเขาไม่คงที่ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้แล้วบังคับให้อยู่อย่างนั้นตลอดไม่ได้คือเป็นพระไตรลักษณ์เพราะนั้นการเห็นความเกิดความดับความเป็นพระไตรลักษณ์ความเป็นถ้าเป็นสมาธิตรงนี้เรียกว่าอริยสมาธิเพราะเป็นสมาธิที่ยังให้เกิดยังให้เห็นอริยสัจเรียกว่าอริยสมาธิเพราะนั้นเมื่อบุคคลมีความพรั่งพร้อมตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการที่เห็นตามความจริงเช่นนี้ของพราหมณ์ผู้อยู่ผู้เป็นอยู่เช่นนี้เรียกว่ายังให้เกิดความจบพรหมจรรย์ได้แล้วก็เป็นญาณอันแท้จริงเป็นความรู้ที่แท้จริงเรียกว่าเป็นวิชาก็คือเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าผลสุดท้ายแล้วก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาก็ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์เพราะนั้นการเข้าไปเห็นความเป็นจริงโดยท่องแท้ตรงนี้แล้วก็ละอุปทานการเข้าไปยึดการเข้าไปอุปทานซึ่งการเข้าไปอุปทานตรงนี้ก็ยังอยู่ในขันธ์ห้าถ้าพูดไปก็คือในส่วนของรูปก็คือเป็นส่วนของรูปประขันธ์ถ้าเป็นส่วนของนามหรือเป็นส่วนของอรูปฌานก็เป็นส่วนของนามขันธ์นามขันธ์ก็ในส่วนวิญญาณัญจายตนะก็คืออยู่ในวิญญาณขันธ์แล้วส่วนอากาสาอากินจาทั้งสิ้นก็อยู่อาศัยใครเป็นผู้รู้ก็คืออาศัยวิญญาณเป็นผู้รู้เพราะนั้นวิญญาณเป็นผู้รู้อะไรก็คือไม่ใช่รู้รูปแต่มารู้นามซึ่งความเป็นนามตรงนี้ความเป็นนามหรือความเป็นอารูปเนี่ยก็คือจับต้องไม่ได้ส่วนรูปนี่จับต้องได้ส่วนนามส่วนอารูปเนี่ยจับต้องไม่ได้อากาสาใครจะจับอากาศได้ที่เราสัมผัสเนี่ยสัมผัสรู้สึกอยู่เนี่ยที่กระทบเป็นลมแต่ความเป็นอากาศเนี่ยสัมผัสไม่ได้เพราะนั้นจึงเป็นอารูปความเป็นวิญญาณก็เป็นอารูปเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นแค่ความรู้ขึ้นมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็คือเป็นสภาพที่รู้ขึ้นมาความว่างก็คือความไม่มีอะไรอากินจัญญายตนะฌานก็คือจับต้องไม่ได้อีกเพราะนั้นจึงเป็นอรูปคืออยู่ในส่วนของของนามหรืออยู่ในส่วนของอรูปซึ่งพ้นไปจากรูปทีนี้ถ้าถ้า ว่าให้ถูกก็คืออยู่ในขอบข่ายอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ไม่ได้พ้นจากขันธ์ห้าเลย
ก็คือรูปสัญญาก็อยู่ในขันธ์ห้าอารูปสัญญาก็อยู่ในขันธ์ห้าเพราะนั้นขันธ์ห้ามันเที่ยงที่ไหนขันธ์ห้าเป็นตัวตนได้อย่างไรก็คือพิจารณาให้เห็นเมื่อพิจารณาเห็นแม้กระทั่งในส่วนของฌานก็คือยังดำรงอยู่ในขันธ์ห้าแล้วฌานนี้จะเป็นที่พึ่งให้ใครได้เพราะว่าเขามีเหตุปัจจัยให้เกิดเมื่อได้ปัจจัยเขาก็ดับก็คือขันธ์ห้านั่นเองก็คืออะไรที่เกิดได้ดับได้ก็คือทิ้งลงไปในเข่งเลยในเข่งขันธ์ห้าทั้งสิ้นเลยอะไรที่ไม่เกิดไม่ดับพ้นจากขันธ์ห้าทั้งสิ้นอะไรที่ไม่เกิดไม่ดับก็เป็นขันธวิมุตติเป็นอย่างเดียวก็คือเป็นวิสังขารส่วนทั้งสิ้นที่เกิดได้ดับได้ก็เป็นสภาพของขันธ์ห้าแล้วก็พระธรรมราชเจ้าก็ตรัสว่าคือเป็นสภาพของทุกข์เพราะทุกข์ก็คือสภาพที่ไม่มีขึ้นมีแล้วก็คงที่อยู่ไม่ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงและผลสุดท้ายก็แตกสลายความเป็นเช่นนี้จะเป็นที่พึ่งให้กับใครได้ซึ่งคนทั้งหลายที่ไม่รู้ความจริงก็พยายามหนีทุกข์แล้วก็เอาสุขทั้งทุกข์และสุขก็คือสังขารทั้งสิ้นแล้วมันจะได้ที่พึ่งที่แท้ไหมเราพยายามทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อให้ได้อะไรให้ได้กามสุขสุขในกามให้ได้สุขเวทนาทำสงครามกันเพื่ออะไรก็เพื่อสุขเวทนาแย่งชิงสมบัติกันก็เพื่อสุขไม่ใช่เพื่ออะไรอื่นก็คือมันไปยึดอยู่ในขันธ์ห้าแล้วก่อให้เกิดความการกระทำอะไรต่างๆมากมายแล้วมันก็เดือดร้อนไม่ใช่เดือดร้อนผู้อื่นนะเดือดร้อนตนเองนั่นแหละก็เกิดตนเองเดือดร้อนก่อนที่จะไปเผาผู้อื่นไม้ขีดนี่ก่อนที่จะไปเผาบ้านเผาเมืองเผาป่าเนี่ยมันเผาตัวเองก่อนระเบิดก่อนที่จะระเบิดใส่ทำลายล้างผู้อื่นทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามระเบิดก็ต้องระเบิดตัวเองก่อนเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ที่ระเบิดด้วยอะไรโทสะมันก็ระเบิดด้วยโทสะเนี่ยทำลายความเป็นมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้วความเป็นมนุษย์คือความปกติทำลายด้วยโทสะเมื่อคิดจะทำลายคนอื่นมันทำลายตัวเองก่อนด้วยโลภะก็ทำลายด้วยตนเองก่อนแล้วถึงจะไปเบียดเบียนไปโกงไปช่อฉนไปลักขโมยเขาได้เพราะอำนาจของโลภะมันทำลายตนเองก่อนแล้วถึงไปทำลายผู้อื่นโทสะโมหะก็เป็นตัวแบ็กกราวด์อยู่ข้างหลังโลภะเกิดก็มีโทสะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังโทสะเกิดก็มีโมหะชักใยอยู่เบื้องหลังเพราะนั้นในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งบุคคลนั้นได้ถึงอรูปฌานก็ยังไม่ปลอดภัยเพราะผลสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้คงที่มันมีโอกาสหมดอายุไขถึงแม้ว่ามันจะสุขจะสบายจะเรียกว่าพ้นจากการเป็นไปของรูปแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเรียกว่าต้องเคลื่อนอีกต้องเคลื่อนถึงแม้ว่าเป็นพรหมก็ยังเคลื่อนมาสู่กำเนิดอื่นได้อีกเพราะนั้นมันจะปลอดภัยไม่ได้มันจะคงที่ไม่ได้ที่สามารถปลอดภัยแล้วก็คงที่แล้วก็เป็นที่พึ่งได้แน่แท้ก็คือการเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ยึดมั่นแม้แต่พระนิพพานก็คือไม่ยึดพระนิพพานเพราะนั้นการเห็นโดยท่องแท้ก็คือการที่มาเห็นชัดอยู่ในแค่ในส่วนของอรูปเนี่ยก็คือส่วนของรูปไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วก็คือมาพิจารณาในส่วนของอรูปซึ่งในส่วนของอรูปเนี่ยก็คือตั้งแต่อากาสานัญจายตนะจนถึงอากินจัญญายตนะเพราะว่าจะเห็นถึงความไม่มีอะไรความไม่มีอะไรคือความว่างตรงนี้ก็ผลสุดท้ายแล้วในความเป็นเช่นนี้ก็ยึดไม่ได้เอาเป็นที่อาศัยเป็นที่ป้องกันภัยหลบภัยไม่ได้เป็นตานังเลนังไม่ได้ตานังก็คือป้องกัน
เลนังก็คือหลบหลีกหรือหลีกเล้นเพราะนั้นมันเป็นตานังเลนังไม่ได้มันจะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงไม่ได้เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่คงที่และจะให้ใครอาศัยได้สภาพธรรมที่ไม่คงที่ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์สิ่งนั้นก็เป็นที่พึ่งที่แท้ไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสัตย์ให้เห็นชัดเจนว่าตถาคตรู้ยิ่งในวิญญาณนัตถิติทั้งหมดก็คือทั้งสี่แล้วก็เจ็ดรู้จักบุคคลนั้นผู้ดำรงอยู่ผู้น้อมไปแล้วผู้มีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่มุ่งหมายก็คือเมื่อเมื่อไม่ยึดในส่วนของรูปก็ก้าวไปในส่วนของอารูปแล้วก็มีอากินจัญญายตนะสมาบัติเป็นที่มุ่งหมายบุคคลเมื่อรู้กรรมาพิสังขารว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติรู้อรูปปราคะก็คือความกำหนัดความพอใจความติดใจในอรูปฌานนั้นว่ามีความเพลินก็คือนันทิเป็นเครื่องผูกไว้ครั้นรู้ว่ากรรมาพิสังขารอย่างนี้แล้วก็คือรู้ว่าเป็นมีเหตุเกิดอย่างนี้แล้วก็ออกจากสมาบัติออกจากสมาบัติก็พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่ามีการเข้าได้มีการออกได้แล้วมันเป็นอย่างไรมันก็ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์ก็จะเห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมาบัตินั้นว่าเป็นอย่างไรก็คือรู้ถี่ถ้วนรู้แจ่มแจ้งญาณของพราหมณ์ผู้นี้เรียกว่าเป็นญาณที่ไปสู่ความหลุดพ้นสามารถเป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์นั้นได้เป็นญาณอันแท้จริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสซึ่งท่านโกษาลมานพก็ได้ตรงตามพิจารณาตามหรือดำเนินจิตตามเรียกว่าดำเนินจิตตามก็เห็นตามความเป็นจริงถึงที่สุดก็ปล่อยวางทั้งสิ้นไม่ถือมั่นอะไรไว้ก็หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในโลกอาตมาก็ขยายจริงๆก็ถ้าว่าโดยปัญหาก็สั้นๆเพราะหนึ่งข้อเองในครั้งนี้เพราะฉะนั้นในส่วนรายละเอียดอื่นที่เราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจข้องใจก็ตั้งเป็นประเด็นตั้งเป็นปัญหาขึ้นมาถามเป็นการสนทนาในเวลาส่วนที่เหลือคืออาตมาไม่ได้มุ่งเน้นให้นั่งสงบเอาความจริงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นที่เดินเครื่องเป็นที่ยังสัมมาทิฏฐิให้เกิดเพราะนั้นสัมมาทิฏฐิเกิดเมื่อไหร่ก็เป็นการปฏิบัติเมื่อนั้นแหละถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติได้ไงไปนั่งนิ่งเดินทั้งวันนั่งทั้งวันแต่ว่าไม่รู้ความเป็นจริงสัมมาทิฏฐิไม่มีจะเรียกว่าปฏิบัติได้อย่างไรเพราะว่าปฏิบัติแท้ๆก็คือการดำเนินมรรคการดำเนินมรรคเรียกว่าปฏิบัติทีนี้ดำเนินมรรคข้อไหนมรรคข้อองค์ไหนที่ว่าเป็นหัวหรือเป็นส่วนสำคัญก็คือสัมมาทิฏฐิถ้าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นนั่นก็คือการปฏิบัติได้เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าต้องไปตั้งท่าไม่ต้องมีลีลาไม่ต้องมีรูปแบบซึ่งตรงนี้ก็เน้นย้ำแล้วนะว่ามีรูปแบบก็ไม่ผิดแต่ว่าความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติแท้ๆแล้วมันทุกที่เลยทุกที่ก็คือเข้าห้องน้ำอยู่ก็เป็นการปฏิบัติได้ทานข้าวก็เป็นการปฏิบัติได้พูดอยู่ก็เป็นการปฏิบัติได้ทุกกระบวนการที่รู้สึกอยู่ตามความเป็นจริงเนี่ยรู้สึกอยู่ตามความเป็นจริงโดยมี
โดยมีสัมมาทิฏฐิเป็นที่ตั้งเนี่ยก็คือเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยเรียกว่าเป็นการปฏิบัติก็ขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งการปฏิบัติที่แท้ไม่ใช่หลับตาไม่ใช่นั่งนิ่งๆไม่ใช่เดินช้าๆไม่ต้องมีตั้งท่าไม่ต้องมีรูปแบบการปฏิบัติแท้จริงที่พระเจ้าทรงสอนก็คือให้เห็นตามความเป็นจริงนี่แหละก็คือมรรคเดินเครื่องเลยเดินเครื่องเป็นการปฏิบัติภายในก็คือจิตเดินมรรคจิตประกอบด้วยมรรคเป็นมรรคจิตนั่นก็คือเป็นการปฏิบัติที่ก็เวลาที่เหลือนะญาติธรรมอาจารย์คนสิงห์เข้ามาแล้วก็เพิ่มเติมเสริมได้แต่มาก็ว่าก็ไปเรื่อยรู้ขอรับไม่มีครับแจ่มแจ้งครับไม่มีอะไรค้านครับถูกครับ สาธุหนอสาธุท่านอื่นคุณหมอเมื่อกี้เข้ามาก่อนคุณหมอยังอยู่ไหมคุณหมอน มัสการคุณหมอครับยังอยู่คุณหมอมีข้อสงสัยอะไรบ้างวันนี้เมื่อกี้ฟังค่อนข้างเข้าใจเลยครับค่อยๆตามไปเรื่อยๆแล้วก็ย่อยไปเรื่อยค่อนข้างเข้าใจไหม ๆครับ มันค้างอะไรที่ค่อนข้างเข้าใจทำไมไม่เข้าใจเต็มพอดีไม่สบายนิดนึงครับ ก็เลยรับช้านิดนึงแต่ว่าค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆก็เลยตามทันครับ ตอนแรกไม่ทันตามทันครับ ที่ว่าทันเนี่ยทันอย่างไรลองอธิบายหน่อยเอ่อคือตอนแรกที่ฟังคาถาที่อธิบายครับไม่ทันหมายความว่าไม่จิตคิดตามไม่ทันครับก็ก็เลยเว้นไปช่วงหนึ่งแล้วก็พอพอตอนหลังมาอธิบายเรื่องเรื่องรูปสัญญาก็ก็เลยค่อยๆลงลึกไปนิดนึงก็ย้อนกลับไปดูของเดิมนิดหน่อยแล้วก็วนกลับมาที่ลมหายใจครับ แล้วก็นั่งดูไปฟังไปแล้วก็ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า แล้วก็พอสำหรับผมคิดว่าพอไปถึงเรื่องของรูปประขันนะครับแล้วก็คิดคิดไปเรื่อยๆนิดนึงมันก็เลยสงบ พอมันสงบเราก็มองถึงความสงบแล้วก็ไปเจอความไม่สงบแล้วก็ปล่อยก็เลยมองไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องไปคุมเขาอะครับก็เลยพอไปถึงตรงนั้นก็เลยพอจะเข้าใจที่พระอาจารย์พูดขึ้นมาก็น่าจะค่อนข้างเข้าใจนะครับคือสรุปว่าในสภาวะที่เข้าถึงก็เป็นพระไตรลักษณ์ถูกไหมครับเพราะนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ได้คงที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตกอยู่ในอำนาจที่บังคับบัญชาได้ก็เป็นของเขาไปอย่างนั้นครับ และในจิตตอนนี้เป็นอย่างไรตอนนี้คือถ้ามองมันจะคล้ายๆวิ่งไปวิ่งมาครับจิตมันจะค่อนข้างไม่นิ่งครับที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งถูกไหมที่วิ่งไปควิ่งรับมานี่ส่วนหนึ่งแล้วแล้วมันมีอะไรที่สามารถให้เห็นสมมุติว่าอาตมาเนี่ยอาตมาเคลื่อนอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับมือที่เคลื่อนเห็นใช่ไหมครับแล้วถ้าไม่มีอะไรเป็นแบ็กกราวด์หรือเป็นที่ตั้งเป็นเป็นเบื้องหลังเนี่ยการเห็นความเคลื่อนจะชัดไหมไม่ชัดครับเพราะนั้นที่ชัดเพราะอะไรเพราะมีความนิ่งอยู่ข้างหลังครับถูกไหมครับก็คือเข็มนาฬิกาเนี่ยหมุนไปเนี่ยหมุนไปเรื่อยเนี่ยแต่ที่นิ่งอยู่มีอยู่ถูกไหม
ครับ เพราะนั้นทุกอย่างที่มีการเคลื่อนเราเห็นชัดได้ เพราะมันไม่มีเคลื่อน แต่ถ้ามันไม่มีความนิ่งหรือสงบหรือความที่ที่เรียกว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นความว่างก็ได้ ถ้าไม่มีความว่างเราจะเห็นความวุ่นได้ไหม หรือถ้าไม่มีความนิ่งเราจะเห็นความเคลื่อนไหวได้ไหม ของผมรู้สึกเหมือนมันเป็นคู่เทียบอะครับพระอาจารย์ คู่ที่อะไรนะ คู่เทียบครับ หมายความว่าเวลาเราจะมองอย่างหนึ่งไหวเราก็ต้องมันก็จะไปเทียบกับสัญญาเก่าที่มันเป็นภาพนิ่งอะครับ คือในขณะที่เป็นเช่นนี้เราไม่ต้องมองย้อนไปสัญญาเก่านะก็คือเอาตรงปัจจุบัน ตรงปัจจุบันเนี่ยคือขณะที่อาตมาพูดเสียงก็บังเกิดขึ้นถูกไหม ครับ แต่ว่ามันมีความเงียบอยู่ความเงียบสงบถึงมีความปรากฏของเสียงที่ชัด แต่ถ้าหากว่าเสียงมีปัดดังก็มาไม่มีความเงียบสงบเนี่ยแล้วอาตมาจะพูดให้ใครฟังได้ชัดเจนได้ไหม ก็ไม่ได้ครับ ใช่เพราะนั้นที่เราได้ยินเสียงมันมีความเงียบสงบอยู่เป็นฐาน มันถึงจะเห็นความสะเทือนขึ้นมา เพราะนั้นสมมติว่าอาตมานั่งรถออกไปข้างนอก การฟังเสียงเนี่ยไม่ชัดเพราะอะไร เพราะเสียงมันประดังกันมาเยอะเลยแต่นี่ฟังไม่ชัด แต่ว่าถ้ามันเงียบจะได้ยินเสียงชัด เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เรารับรู้ได้ชัดเจนเนี่ยเพราะว่ามันมีฐานอยู่มีความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมอยู่ทุกเรื่อง เพราะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นก็แสดงว่ามีสิ่งไม่เกิดรองรับอยู่มันจึงเห็นชัดถึงหรือว่ามีที่ตั้งของความเกิดได้ชัดอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีที่ตั้งของความเกิดนั้นไม่รู้จะเรียกว่าเป็นบังเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะความไม่บังเกิดนั้นเป็นฐานความไม่บังเกิดตรงนั้นเรียกว่าเป็นฐานเดิมก็คือไม่เกิดขึ้นเขาเป็นอยู่เช่นนั้นแล้วอะไรเกิดขึ้นก็จะเห็นชัดเพราะนั้นบุคคลที่เห็นความเป็นจริงอยู่โดยธรรมชาติเช่นนี้ก็คือธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมก็จะเห็นว่าเป็นธรรมชาติที่เป็นอันหนึ่งกับธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นมาก็เป็นอีกธรรมชาติหนึ่งซึ่งทั้งสองธรรมชาติแยกกันโดยสภาวะเด็ดขาดสภาวะสองสภาวะก็สภาวะที่ไม่มีเกิดไม่มีดับก็เป็นฐานสภาวะที่เกิดดับก็เกิดจากสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับนั้นเป็นฐานเพราะนั้นสองสภาวะเนี่ย ก็มีอยู่เช่นนั้นตลอดก็คือในขณะที่มีสังขารก็วิสังขารก็อยู่ไม่ใช่คนละที่หรือคนละแห่งก็คืออยู่ที่เดียวกันคือตรงนี้ยกตัวอย่างท้องฟ้าที่เห็นก้อนเมฆเคลื่อนได้เคลื่อนไหวได้เพราะอะไรเพราะมันมีท้องฟ้าที่ไม่เคลื่อนไหวตรงนี้พอเข้าใจถูกไหมเข้าใจครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าทุกสิ่งที่ว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีฐานก็คือความไม่เกิดเป็นฐานแต่ว่ามันคนละธรรมชาติเพราะฉะนั้นที่เราเห็นสังขารก็คือความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เพราะมีวิสังขารเป็นที่รองรับเพราะว่าก่อนที่จะมีมันก็ไม่มีทีนี้มีขึ้นก็นี่คือเห็นได้ชัดว่ามันเพิ่งมีแล้วมีแล้วตั้งอยู่แล้วอยู่อย่างนั้นตลอดได้ไหมก็ไม่ได้เพราะมันอาศัยเหตุปัจจัยเกิดพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับก็ความชัดเจนที่คนทั้งหลายเห็นก็คืออ๋อมันว่างลงอีกทีหนึ่งหลังจากที่ว่าเห็นความเกิดแล้ว
มันก็ไปเห็นความว่างอีก ก็เหมือนคนท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อคนนิรมนต์ที่เห็นว่าพองแล้วก็สุดพองแล้วก็มันนิ่ง มันนิ่งก็คือสิ้นสุดไป เพราะนั้นในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าก่อนที่จะมีพองมันก็ไม่มีพองอยู่ก่อน พอสิ้นสุดพองก็ไม่มีพองอีก เพราะนั้นเขาเป็นเช่นนี้แสดงว่าอะไร ไม่ใช่แสดงก็คือความจริงก็คือเขาเกิดและดับ หรือมีสภาพธรรมที่เป็นพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ในธรรมชาติที่เกิดดับนั้น ถึงถ้ามองเห็นโดยท่องแท้เห็นว่าสิ่งที่เกิดดับเนี่ยแท้จริงเขาก็ไม่ใช่ตัวตน หรือความเป็นตัวตนไม่มีความเป็นตัวตน ไม่ใช่อัตตา เพราะนั้นก็เขาก็เป็นอนัตตา ทั้งสังขารและวิสังขารก็เป็นอนัตตาสัพเพธัมมานาสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารไม่ใช่ตัวใช่ตน ก็คือความเป็นตัวตนไม่มี เพราะนั้นสรุปว่าถึงแม้ว่ามีความเกิดสิ่งใดเกิด ก็ยังมีความว่างอยู่ในสิ่งนั้น ไม่ใช่เป็นตัวตนที่เป็นอัตตาแท้ๆแล้วส่วนที่พ้นจากความเกิดความดับตรงนี้ก็เป็นความว่าง เพราะนั้นความว่างทั้งสองธรรมชาติที่เป็นวิสังขารก็ว่าง ธรรมชาติที่เป็นสังขารก็ว่างผลสุดท้ายมีอะไรเหลือเงียบ อาตมาถามญาติธรรมนะมีอะไรเหลือถ้าสังขารก็ว่างวิสังขารก็ว่างแล้วมีอะไรเหลือถามคุณหมอก็ได้ มีอะไรเหลือหร ถ้า อ ตามความเข้าใจผมคือก็ไม่เหลือครับ ความไม่เหลือตรงนี้เรียกว่าอะไร อืม มันแบบไม่มั่นใจครับพระอาจารย์แต่ขอตอบแล้วกันครับ อืม น่าจะเป็นวิมุตติไหมครับสำหรับผมถ้าผมตีความอาจจะเป็นแบบนั้น ก็ได้ แต่ว่าถ้าพูดให้ถูกก็คือที่สุดของทุกสิ่งเลย ก็คือมันไม่มีอะไร มันว่างไปเสียทั้งสิ้น ที่สุดที่จบ หรือจะเรียกว่าวิมุตติก็ได้ ก็คือมันหลุดพ้นเสียทั้งสิ้น หลุดพ้นจากสังขารหลุดพ้นจากวิสังขารจะเรียกว่าที่สุด เพราะว่ามันสุดแล้วตรงนั้นน่ะสุดแล้วก็คือไม่เหลืออะไร ความเป็นตัวตนมันไม่มีเหลือ เรียกว่าที่สุด ที่จบก็คือมันไม่มีอะไรต่อ มันไม่มีอะไรต่อ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเหลือ เพราะนั้นการไม่มีอะไรเหลือก็คือจบ เพราะนั้นที่สุดที่จบหรือที่หลุดพ้นก็ได้ สภาพตรงนี้มันอยู่ที่อื่นไหมถามคนถามคุณนิรุมนอาตมาออกเสียงถูกไหมหนอน มัสการค่ะพระอาจารย์สาธุออกเสียงถูกไหม
นิฤมลจริงๆนะฤมลน่ะค่ะพระอาจารย์ออกเสียงว่านิฤมล นิรมนโอเค ค่ะ ชื่อเล่นว่าต่างมาไม่อยาก ชื่อ เรียกเล็ก เรียกยากชื่อนิค่ะพระอาจารย์ ชื่อนี้โยมนี้ฟังเทศมา ค่ะ เข้าใจไหมฟังเทศมาอธิบายเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ แต่ว่าคำถามเมื่อกี้ก็ที่สุดท้ายที่พระอาจารย์ถามก็ยัง ยังไม่มั่นใจอะค่ะพระอาจารย์ช่วยถามใหม่ได้ไหมคะ คือในสภาพของที่เกิดดับเนี่ย ถ้าไม่ไปยึดในความเป็นตัวตนเขาก็ว่างถูกไหม ใช่ค่ะ ว่างโดยธรรมชาติเนี่ยก็คือเราเห็นเป็นกลุ่มก้อน เพราะว่าเราเข้าไปยึดติด แต่ว่าถ้าโดยเข้าไปในอาการจะเห็นว่าเขาก็ว่างในอาการ เหมือนอาการพองที่โยมยกเมื่อคืนเนี่ยอาการพองที่แสดงอาการ ตัวแท้ของเขา ค่ะ ก็คือไม่มีตัวตนอยู่ ไม่มีตัวตนอยู่ เพราะว่าก่อนที่จะมีพองมันก็ไม่มี ถูกไหม ค่ะ ถู ที ก นี้ ค่ะ มีขึ้นขณะที่มีขึ้น เขาก็เปลี่ยนในภายในอยู่ เพราะฉะนั้นสภาพที่เป็นอัตตาที่เป็นยืนลงอยู่เช่นนั้นมีไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี แล้วผลท้ายก็แตกสลาย แตกสลายเราไปหยิบไปจับฉวยเอามา เพื่อที่จะเรียกว่าจะดูหรือจะเห็นอีกได้ไหมในขณะที่ว่ามันเปลี่ยนจนกระทั่งดับสลายไปแล้วเนี่ย เราจะหยิบสิ่งนั้นมาดูใหม่ได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันได้แตกสลายดับไปแล้ว มันไม่มีแล้ว ความไม่มีตรงนี้เรียกว่าเป็นสุญญตาก็ได้ เป็นอนัตตาก็ได้ มันไม่มีตัวตนที่ถาวรอยู่จริง เพราะนั้นเขาเกิดขึ้นมา เพราะอำนาจของอะไร เหตุปัจจัย เพราะนั้นถ้าไม่มีเหตุปัจจัยเขาเกิดได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะนั้นตัวตนที่แท้ของทุกสิ่งที่เกิดได้ดับได้เนี่ย เกิดตั้งดับเนี่ย ก็คือมันไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นตามความจริงเช่นนี้ สังขารทั้งสิ้นก็เป็นความว่างพอเข้าใจไหมคำว่าสังขารตรงนี้ก็คือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยให้เกิด เรียกว่าเหตุปัจจัยปรุงขึ้นมา ภาษาของแม่ครัวเรียกว่ามีเครื่องปรุงขึ้นมา มันก็เลยเกิดขึ้นมาผสมนี้หน่อยผสมนิดก็คือเหมือนกับเครื่องปรุง แล้วเมื่อปรุงเสร็จก็กลายเป็นแกงหนึ่งเป็นกับข้าวกับข้าวชนิดหนึ่ง แต่ว่าตัวตนของเขาที่แท้มันไม่มีเพราะผลสุดท้ายเมื่อดับสลายแล้วเนี่ยสมมติว่าทางปากใต้นะแกงส้มก็มีส่วนประกอบหลายอย่าง แกงส้มก็มีมะนาวหรือส้มกะปิก็มีพริกก็มีอย่างเนี้ยเกลือก็มีหลายอย่างประกอบขึ้นมา แล้วก็อาจจะแกงส้มปลาก็ปลานั้นปลานี้แล้วใส่ผัก เพราะนั้นแกงส้มหนึ่งถ้วยเนี่ยถูกผสมถูกปรุงขึ้นมาหลายปัจจัยหลายตัวปรุง เพราะนั้นตัวปรุงที่ถูกปรุงขึ้นมาก็มันถูกปรุงมาก่อนสมมติว่าพริกเนี่ยหรือพริกขี้หนูเนี่ยพริกขี้หนูหนึ่งดอกมันเกิดจากสาเหตุที่ยังให้เกิดพริกขี้หนูขึ้นมาเพราะตัวแท้ของเขาตัวแท้ของเขาก็ถูกปรุงขึ้นมาแล้วมันมาปรุงอะไรมาปรุงเป็นอาหารเพราะตัวแท้ของพริกก็ไม่มีอยู่ดั้งเดิมเพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปเนี่ยคือนี้ใช้วิธีคิดก่อนเมื่อย้อนกลับไปพริกขี้หนูหนึ่งดอกมันอาศัยอะไรอาศัยดินเป็นเหตุปัจจัย
อาศัยน้ำอาศัยปุ๋ยอาศัยอากาศอาศัยความต้องพร้อมเขาก็ผลิตดอกออกเป็นผลขึ้นมาทีนี้ย้อนกลับไปในแต่ละตัวที่ปรุงพลิกขึ้นมาหนึ่งดอกเนี่ยมันก็ถูกปรุงสิ่งอื่นถูกปรุงขึ้นมาอีกมันปรุงกันเป็นทอดเป็นทอดเพราะนั้นตัวตนที่แท้ไม่มีจึงชื่อว่าเป็นความว่างเพราะนั้นสิ่งใดเกิดขึ้นมาจากการปรุงแต่งหรือจากเหตุปัจจัยเนี่ยตัวแท้ของเขาไม่มีเพราะผลสุดท้ายมันปรุงกันมาเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดต่อมันเป็นอะไรสิ่งนี้ก็เรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทคือถ้าเรามองให้ชัดเจนสิ่งที่เกิดทั้งสิ้นน่ะก็คือตัวตนที่แท้ของเขาไม่มีทีนี้เมื่อไม่มีความเป็นตัวตนก็คือความว่างเพราะนั้นสิ่งที่เกิดได้ดับได้ความเป็นตัวตนไม่มีก็คือว่างแล้วสิ่งที่รองรับความเกิดทุกอย่างก็เป็นความว่างผลสุดท้ายทั้งสังขารที่ถูกปรุงขึ้นมาได้และวิสังขารที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมเนี่ยความเป็นตัวตนของเขามีตรงไหนมีไหมไม่มีค่ะเพราะนั้นทั้งสิ้นก็คือเป็นความว่างว่างเนี่ยไม่ใช่ว่างไม่มีอะไรว่างก็คือไม่อาจที่จะบ่งชี้หรือเรียกว่าเป็นตัวตนได้คือว่างเปล่าจากความหมายของความเป็นตัวตนชื่อว่าสุญญตาเพราะฉะนั้นความว่างก็คือมีอยู่ตลอดเลยแต่เราไปยึดในรูปก็คือรูปร่างหรือรูปลักษณ์ ถ้าไม่ยึดก็คือมองให้ทะลุไปเลยมองให้ทะลุความเป็นจริงตรงนี้ก็คือเป็นความว่างสิ่งที่รองรับรูปลักษณ์อย่างนี้ก็เป็นความว่างเพราะผลสุดท้ายทั้งสิ้นก็เป็นความว่างคือตัวความว่างเป็นธรรมชาติดั้งเดิมธรรมชาติดั้งเดิมก็คือพูดได้ว่าก่อนที่จะมีสิ่งนี้ก็มันไม่มีอยู่ก่อนแสดงว่ามีอะไรเป็นอยู่ก่อนเช่นนั้นถ้าเรียกว่าเป็นหรือมีอยู่ก่อนก็คือความไม่มีอะไรความไม่มีอะไรตรงนี้ก็ยังบอกได้ว่ามันมีอยู่โดยความเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเพราะนั้นความเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรพระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นสุญญตาคือสภาพที่ว่างแล้วมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะมีปัจจัยเขาก็เกิดขึ้นบนความว่างเมื่อเกิดขึ้นบนความว่างแล้วเขาก็ดำรงอยู่แล้วก็หมดสภาพไปเพราะเขาไม่อาจคงที่อยู่ได้เพราะถูกปรุงแต่งขึ้นมาไม่มีใครไปทำลายไม่มีใครทำให้หายไปแต่เพราะเหตุปัจจัยนั่นเองเหตุปัจจัยยังให้เกิดพอหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยทุกอย่างทุกสภาพธรรมที่เป็นวิสังขารก็ไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวใช่ตนที่เป็นสังขารที่ถูกปรุงแต่งได้กระดุกกระดิกได้เนี่ยซึ่งสรุปที่เป็นส่วนสังขารทั้งสิ้นก็คือขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนพ้นจากขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนขันธ์ห้าเนี่ยก็คือจิตใช่ไหมเจตสิกรูปจิตเจตสิกรูปสามอย่างเนี่ยก็คือเป็นความจริงของปรมัตถธรรมก็คือสภาพที่รู้อารมณ์ได้ก็คือจิตเจตสิกก็คือสภาพที่ประกอบกับจิตรูปก็คือสภาพที่ต้องแตกสลายทั้งสิ้นคือมารวมกันเนี่ยก็กลายเป็นขันธ์ห้าก็คือรูปก็เป็นรูปเอ่อเจเจตสิกก็คือเวทนาสัญญาสังขารส่วนจิตก็คือวิญญาณเพราะนั้นจิตเจตสิกรูปก็คือจิตหนึ่งเจตสิกสามแล้วก็รูปหนึ่งรวมเป็นห้าแต่ในความเป็นห้าสามารถย่อเหลือสามก็คืออะไรจิตหนึ่งเจตสิกหนึ่งแล้วก็รูปอีกหนึ่ง
นี่คือสภาพของเรียกว่าที่เรียกว่าขันธ์ห้าแล้วมีอีกสภาพหนึ่งที่พ้นจากขันธ์ห้าเรียกว่าขันธวิมุตติซึ่งขันธวิมุตติตรงนี้ก็คือพระนิพพานเพราะนั้นพระนิพพานเป็นสภาพธรรมที่พ้นจากขันธ์ห้าไม่ใช่ขันธ์ห้าพ้นจากขันธ์ห้าคนละธรรมชาติกับขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยมีสิ่งปรุงแต่งขึ้นมาได้ประกอบขึ้นมาได้เพราะอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเขามีอย่างเดียวไม่ได้เขามีรูปอย่างเดียวจะเป็นขันธ์ห้าไม่ได้ต้องมีสิ่งที่มารับรู้หรือยังให้รูปมีความหมายขึ้นมาก็คือวิญญาณเพราะนั้นสองอย่างแล้วก็คือมีรูปแล้วก็วิญญาณนี้ก็คือแสดงว่าอะไรก็คือถูกประกอบขึ้นมาคำว่าสังขารก็คือการประกอบพร้อมหรือปรุงขึ้นมาแล้วเมื่อมีรูปแล้วก็วิญญาณเนี่ยเรียกว่ามาพรั่งพร้อมกันความประจวบเหมาะของธรรมก็คืออายตนะภายในหนึ่งภายนอกหนึ่งแล้วก็วิญญาณอีกหนึ่งสภาพธรรมทั้งสามชื่อว่าผัสสะหรือจะเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมหรือชื่อว่าผัสสะผัสสะก็คือการมาพบกันของธรรมสามอย่างก่อให้เกิดเวทนาเวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆหรือสบายไม่สบายหรือทุกขมสุขะแล้วก็ก่อให้เกิดความจำได้ก่อให้เกิดการคิดขึ้นมาเพราะอาศัยกันทั้งสิ้นเพราะการอาศัยกันทั้งสิ้นเนี่ยเรียกว่าถูกปรุงขึ้นมาได้เพราะนั้นถูกทำให้มีขึ้นได้เพราะมีเหตุปัจจัยชื่อว่าเป็นสังขารเพราะว่าถูกปรุงขึ้นมาได้ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นสังขารเพราะถูกปรุงขึ้นมาได้ส่วนพ้นจากขันธ์ห้าเรียกว่าวิสังขารหรือขันธวิมุตติหลุดพ้นไปจากขันธ์ก็คือมีสภาพเดียวก็คือพระนิพพานพระนิพพานเป็นสภาพที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งได้หรือไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีปัจจัยให้เกิดได้เรียกว่าขันธ์ห้าหรือสังขารแต่สิ่งที่พ้นจากปัจจัยปรุงแต่งได้เรียกว่านิพพานเพราะนั้นจึงมีสี่เรื่องที่เป็นปรมัตถธรรมมีจิตสภาพที่รู้อารมณ์เจตสิกที่เป็นสภาพที่ประกอบกับจิตแล้วก็รูปเป็นสภาพที่แตกสลายเกิดขึ้นมาก็แตกสลายเป็นสภาพของรูปทีนี้พ้นจากธรรมชาติพ้นจากปรมัตถธรรมสามเนี่ยก็คือเป็นปรมัตถธรรมที่สี่ก็คือเป็นนิพพานนิพพานก็เป็นปรมัตถธรรมที่สี่ซึ่งทั้งสิ้นแล้วความเป็นทั้งสิ้นของปรมัตถธรรมก็คือความว่างไม่มีตัวตนที่แท้ไม่ใช่ตัวใช่ตนก็คือเป็นความว่างเพราะนั้นการที่เห็นอยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะนั้นไม่ต้องตั้งท่าก็คือมันอยู่ทุกเวลาเลยจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ยอยู่ตลอดเลยไม่ใช่ว่าเมื่อรูปนามขันธ์ห้าดับจึงเป็นพระนิพพานไม่ใช่ขณะที่ขันธ์ห้าเกิดอยู่เนี่ยจิตเจตสิกมีอยู่เนี่ยพระนิพพานก็อยู่เพราะนั้นธรรมชาติของปรมัตถธรรมทั้งสี่เนี่ยมีอยู่ตลอดเลยตลอดหมายถึงว่าขณะที่นิพพานมีอยู่ขันธ์ห้าก็มีหรือปรมัตถธรรมทั้งสามก็มีไม่ใช่ต่อเมื่อรูปจิตเจตสิกรูปดับไปจึงเป็นพระนิพพานไม่ใช่ก็คือเขาแสดงให้เห็นว่าถ้าจิตเจตสิกรูปหรือขันธ์ห้าดับไปเนี่ยเป็นสภาพว่างสภาพว่างเนี้ยเป็นเหมือนกันกับทั้งสิ้นเพราะนั้นทั้งสิ้นก็คือขณะที่ขันธ์ห้าเกิดความว่างอยู่อยู่ก่อนเนี่ยก็มีอยู่ขณะที่ขันธ์ห้าแตกสลายไปความเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรหรือไม่เป็นอะไรหรือบัญญัติอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็มีอยู่ซึ่งก็จะเห็นชัด
ในขณะที่รูปรูปธรรมนามธรรมดับไปก็จะเห็นชัดถึงความไม่มีอะไร เพราะนั้นถ้าเห็นอย่างนี้ก็ชื่อว่าเห็นทางแล้วเห็นทางที่จะได้เห็นความจริงทั้งหมดได้เลย ว่าความจริงทั้งหมดผลสุดท้ายแล้วไม่ใช่เฉพาะตอนที่ขันธ์ห้าดับจึงเป็นพระนิพพาน แต่ขณะที่ขันธ์ห้าเคลื่อนไหวหรือเป็นไปอยู่เพราะเหตุปัจจัยเนี่ยพระนิพพานก็มีอยู่ ถ้าเห็นได้อย่างนี้เรียกว่าเห็นสองฝั่ง ทั้งฝั่งสังขารและวิสังขารแล้วเห็นทั้งสองฝั่งเสร็จก็เห็นว่าทั้งสองฝั่งเป็นอะไร ก็เป็นแค่ความว่างสุญญตาเหมือนกัน เพราะนั้นเมื่อเป็นอยู่โดยที่ไม่เข้าไปยึดหรือไม่เข้าไปอะไรทั้งสิ้นก็กลายเป็นความว่างทั้งสองฝั่งหรือไม่เข้าไปยึดทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งสมมุติและฝั่งวิมุตติทั้งฝั่งสังขารและก็ฝั่งวิสังขารทั้งฝั่งหมุนอยู่เนี่ยหมุนอยู่หรือเป็นไปเพราะเหตุปัจจัยเนี่ยเป็นสังสารวัฏเนี่ยกับฝั่งพระนิพพานทั้งสองฝั่งไม่ได้ยึดเมื่อไม่ยึดไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายกลายเป็นอะไรทั้งหมดก็คือสลายกลายเป็นความว่างทั้งสิ้นความเป็นเราก็ไม่มีเพราะนั้นความเป็นเราก็ไม่มีตรงนี้แล้วใครรู้ก็คือการรู้ตรงนั้นเรียกว่าอะไรก็คือเรียกว่ามรรคจิตที่รู้ความจริงซึ่งมรรคจิตเมื่อรู้ความจริงแล้วเขาก็สลายเหมือนกันเพราะทำงานเสร็จเขาก็สลายผลสุดท้ายมีอะไรเหลือสรุปว่ามีอะไรเหลือก็ผลสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหลือนั่นคือที่สุดมีท่านใดที่เห็นต่างหรือขัดแย้งก็ว่าไปได้นะวันนี้มีโยมที่เข้ามาใหม่ชื่ออะไรนะขออาตมาอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คุณจุลมใช่ไหมฮัลโหลฟังอยู่ไหมหนอโยมฟังไว้ก่อนนะเอาคุณนิรุมนคุณนิพอเข้าใจไหมที่อธิบายเมื่อกี้เข้าใจค่ะพระอาจารย์ แล้วเราเห็นไหมเห็นว่าเป็นจริงอยู่เช่นนี้เลยนะตอนนี้เลยนะเห็นค่ะ นั่นแหละเพราะนั้นความจริงของธรรมะก็คือเห็นได้นะตอนนี้ณปัจจุบันไม่ใช่ว่าต้องไปทำแล้วถึงจะเห็นไม่ใช่เห็นได้ขณะนี้เลยพระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นว่าเป็นจริงอยู่เช่นนี้ก็เสียงเนี่ยก็เกิดจากไม่มีอยู่ก่อนแล้วก็มีขึ้นแล้วมีแล้วอยู่ไหมก็ไม่อยู่อันนี้เรา เรารู้สึกได้เลยสัมผัสกับสิ่งนั้นได้หรือประจักษ์แจ้งกับสิ่งนั้นได้อย่างแล้วอย่างมีอะไรตอนนี้ยอมว่าไปได้อย่างตอนนี้เหมือนกับลมแอร์มากระทบเราที่ผิวของเราเหมือนกับมันมาแล้วมันก็หายไปดับแล้วก็มาใหม่แล้วก็ถูกหายไปถ้าเออสังเกตผมเห็นอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์แล้วตรงนี้เรียกว่าวิปัสสนาได้ไหมก็น่าที่เห็จะได้นความจริงเช่นเนี้ยเพราะนั้นนั่นคือความจริงวิปัสสนาไม่ใช่ต้องตั้งท่าก็เห็นได้ตลอดเลยเมื่อเกิดอารมณ์ขึ้นมาอารมณ์ก็คือเกิดทางตาที่ที่แอร์มากระทบมันเกิดทางไหนเมื่อกี้ที่แอร์มากระทบเกิดทางผิวหนังเกิดทาเกิงดทางกายกายถูกกาต้องยค่ะคือการเกิดเนี่ยเกิดได้6 ทวาร 6 ทางทางตา
ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะนั้นเกิดทางไหนก็คือเป็นขันธ์ห้าทั้งสิ้น เพราะนั้นเกิดทางกายก็คือขันธ์ห้าถูกไหม ใช่ค่ะ รูปถ้าสมมติว่าแยกออกมารูปก็คือแอร์ก็คือแอร์ก็คือแอร์ก็คืออากาศนั่นแหละอากาศหรือลมก็ได้ ลมเย็น ลมเย็นมาสัมผัส ลมเย็นนี้เป็นรูปหรือนาม ลมเย็นเป็นรูปค่ะ แล้วกายนี้เป็นรูปหรือนาม กายก็เป็นรูปค่ะ นั่นคือการเชื่อมต่อกัน คืออายตนะภายในก็คือกายอายตนะภายนอกก็คือลมเย็นมามาเชื่อมต่อ แล้วใครรู้ใครรู้สึกที่เย็นขึ้นมา ใจจะรู้สึกว่าเย็นวิญญาณค่ะ คือถูกต้องวิญญาณตรงนี้เรียกว่ากายวิญญาณ วิญญาณที่เกิดที่กายที่อาศัยกายเกิดขึ้นเรียกว่ากายวิญญาณ เพราะนั้นนามรูปเกิดขึ้นหรือยังตอนเนี้ยที่มีการรับรู้เนี่ย รู้เกิดขึ้นแล้วค่ะพระอาจารย์ เกิดขึ้นแล้วพอเกิดขึ้นแล้วรู้สึกเย็นถูกไหม ค่ะ เย็นเนี่ยสบายไหม สบายค่ะ เป็นเป็นเป็นเวทนาอะไร เวทนาทั้ง สุข สามเนี่ย สุข ถูก ค่ะ ต้ เว อง ทนา สุขเวทนา แล้วจำได้ว่าไอที่มากระทบเนี่ย เรียกว่าแอร์ถูกไหม ใช่ค่ะ แล้วจำได้ว่าสภาพที่มีความสบายเช่นนี้เรียกว่าสุขก็คือจำได้ว่าเวทนาอย่างนี้เรียกว่าสุขเรียกว่าสัญญาถูกไหม ค่ะ เพราะนั้นสัญญาอาศัยอะไร อาศัยการรับรู้ แล้วอาศัยเวทนาก็ก่อให้เกิดสัญญา แล้วความคิดมีไหม ความคิดขึ้นมา ในขณะที่รับรู้คือมันมีเกิดแล้วดับ ที่เห็นความเกิดและดับ ตรงนี้มันเป็นอะไร เป็นอะไร ที่เห็นความเกิดและความดับ เป็น เห็นความ เป็นกองไหน เกิดและ ของสังขาร เป็นกองไหนของสังขาร เห็นความเกิดและความดับ สังขารมีกี่กองอะคะพระอาจารย์ ไม่5 กองฐานะนี่มี5 กอง อ๋อ ที่มีการเห็นความจริงเนี่ยเป็นขันธ์ไหน เป็นวิญญาณขันธ์ ไม่ใช่ วิญญาณแค่รู้เฉย ค่ะ ๆ กองไหนที่ สังขาร มีทั้งกุศลอกุศล ก็หมายถึงขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหรอคะพระอาจารย์ ใช่ ที่ห้า ใช่ กอง รูป กองไหน เวทนา ที่มี สัญญา ที่ สัง มี ขาร ทั้ง วิ กุ ญ ศลและอกุศล เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสังขารค่ะพระอาจารย์ ถูกต้อง เพราะนั้นในขณะที่เห็นเนี่ยสังขารก็ทำงาน เห็นตามความจริงเนี่ยปัญญาก็เกิด สติสมาธิปัญญาเป็นกุศลในส่วนสังขารก็ทำงานทันทีจริงไหมจริง จริงค่ะ เพราะนั้นแค่เว็บเดียวที่สัมผัสกับความเย็น ก็รู้เรื่องเลยคือขันธ์ห้าขันธ์ห้าอยู่ตรงนั้นเลย แล้วขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับ การเกิดแล้วก็ดับตรงนี้เป็นพระไตรลักษณ์ไหม เป็นพระไตรลักษณ์ค่ะ เพราะนั้นรูปนามตกอยู่ในพระไตรลักษณ์เห็นตามความจริงเช่นนี้เรียกว่าวิปัสสนา สาธุค่ะ เพราะนั้นวิปัสสนาไม่ได้ตั้งท่า ไม่ต้องมีรูปแบบ ไม่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะอาตมาไม่ได้ค้านแต่ว่า
เราสามารถเห็นได้อยู่ทุกเวลาเลยที่รู้สึกอยู่เนี่ย ที่ตาเห็นรูปก็รู้สึกได้ว่ามันเกิดดับ หูได้ยินเสียงก็เกิดดับ จมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายถูกต้องสัมผัสใจนึกคิด การเห็นความเกิดดับตรงเนี้ยเป็นวิปัสสนา ใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ เป็นอริยสัจสี่ได้ไหม ได้ค่ะ อริยสัจสี่อย่างไรอธิบายที่หนอ อ่าก็มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ใช่ แต่เห็นความเกิดดับเนี่ยเป็นอริยสัจสี่ได้อย่างไร เห็นความเกิดดับเป็นอริยสัจสี่ได้ยังไง ก็เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นที่ลมกระทบผิวกายมันก็คือ อืม คือทุก สภาพ มั ขอน ง ท ทุ น กข์ อยู่ไม่ได้ เอ่อ ทนอยู่ ส ไม่ ภาพ ได้ ของ มั ทุ น กข์ ก็หายวับไปอย่างเนี้ย ทุกข์ก็คือ เออ ความ เกิด คื ความ ควา เกิ ม ด สลายทนอยู่ไม่ ความ ได้ เกิดขึ้น ความเกิดขึ้นนั่นแหละเรียกว่าทุกข์เพราะว่ามันไม่มีแล้วก็มีขึ้น สิ่งใดไม่มีแล้วมีขึ้น เรียกว่ามันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้มีขึ้น ค่ะ แล้วมีแล้วมันอยู่คงที่อย่างนั้นได้ไหม ไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือแตกสลายไป เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็คือผุดขึ้นเนี่ยก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความคล่ำคล้าในการดำรงอยู่ของสภาพธรรมนั้นน่ะก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความแตกดับสลายไปก็เป็นสภาพของทุกข์ ค่ะ เพราะนั้นความเกิดความตั้งความดับไม่ใช่เรา มันแค่สภาพของธรรม นี่คือสภาพของทุกข์ถูกไหม เห็นความเกิด แล้วสลายไปเนี่ยการสลายไปเหลืออะไรไหม ไม่เหลือค่ะ ทุกข์มีไหมในสภาพที่สลายไป ไม่มีค่ะ เหตุของทุกข์มีไหมในสภาพที่สลายไป ไม่มีค่ะ นั่นคือเรียกว่านิโรธสภาพที่พ้นจากทุกข์พ้นจากเหตุของทุกข์เป็นความดับของทุกข์แล้วใครเห็นเรื่องนี้ใครเห็นเรื่องนี้ ใครเห็นก็ ไม่มีใครเห็นมั้งคะ หรือว่าจิตเห็น ไม่แน่ใจ ว่ามันมี แล้ว การสลายไปดับไปก็จิต ต เห็ อน นนะ ตอนเนี้ยเราพูดเรื่องอะไรอยู่ พูดเรื่องอริยสัจสี่ ถู ทุก ก ข์สมุทัย เพ นิ ราะ โร นั้น ธมรรค แล้วอาตมาถามว่าใครเห็นความจริงนี้ ใครประจักษ์แจ้งความจริงนี้ นิโรธมรรคเดี๋ยวใครเห็นความจริงนี้มรรคเหรอคะพระอาจารย์ ไม่แน่ใจ ถูกต้องเป็นผู้เห็นมรรคเป็นผู้เห็น ค่ะ สติสมาธิปัญญาที่อยู่ในกองสังขารนั่นแหละก็คือมรรคมาทำงาน เพราะฉะนั้นในขณะเห็นเว็บหนึ่งเนี่ยเห็นความจริงเว็บหนึ่งเนี่ยอริยสัจสี่ก็เกิดขึ้นตรงนั้นเลย แต่ว่ามันเป็นปรมัตถ์ทีนี้อาตมาแยกขยายให้เห็นว่ามันมีอยู่เช่นนั้นในขณะที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็ประจักษ์แจ้งกับความเป็นจริงเนี่ยถ้าพูดถึงวิปัสสนาก็เป็นวิปัสสนาอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงการประจักษ์แจ้งอริยสัจสี่ก็เป็นอริยสัจสี่อยู่แล้ว ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยตรงที่มีการกระทบครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปเนี่ย คือเรารู้สึกของเราได้ถูกไหมไม่ใช่ว่าใครมารู้แทนไม่ใช่ การรู้ตรงนี้โยมบอกแล้วว่าไม่มีเรารู้ และผลท้ายใครรู้ก็คือมรรคเป็นผู้รู้ทุกข์ก็คือสภาพที่เกิด แล้วการรู้ตรงนั้นก็เป็นการละสมุทัยไปด้วย การที่รู้ทุกข์ละสมุทัยทำให้ความทุกข์อยู่ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ นั่นคือสภาพของนิโรธคือความดับ อืม การเข้าไปเห็นความจริงอย่างประจักษ์แจ้งตรงนี้เรียกว่าประจักษ์แจ้งในนิโรธแล้วใครรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งประจักษ์ในนิโรธก็คือมรรค
เพราะว่าตัวของเขาเองเป็นผู้เจริญเดินเครื่องของเขาเอง โดยประกอบกับจิตเรียกว่ามรรคจิตที่เห็นความเป็นจริงตรงนี้ก็ครบถ้วนไหม ครบถ้วนเลยค่ะพระอาจารย์ แล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนต้องไปหาที่อื่นไหม ไม่ต้องค่ะ อยู่ในตัวเรา แล้วอยู่ทุกเวลาไหม ทุกเวลา นั่นเองก็คือพระธรรมราชาตรัสว่าให้มารู้เห็นตามความเป็นจริง ก็คือให้ประจักษ์แจ้งกับความเป็นจริงนั้น ค่ะ อืมแล้วมันคลายไปหรือยังที่ค้างอยู่อะ กำลังจะถามพระอาจารย์ว่า คือเมื่อ ที่ คืน ตึง ที่คุ ตึ ย ง กับพระอา ที่ จารย์ ที่ ว่าที่ อ่า ที่บอกว่า อืม แน่นหรือชาที่หน้าอกอะค่ะ เวลานั่งสมาธิทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แล้วทีนี้พระอาจารย์บอกว่าเหมือนกับที่เมื่อคืนฟังจับความได้ว่า มันไม่มีรูปแบบหรืออะไรต่างๆ โยมก็ลองมานั่งดูก็เป็นอีก แต่ว่า แล้วก็ไม่นั่งดีกว่าแบบเดินหรือว่าทำอะไรในชีวิตประจำวัน เพราะว่าปกติโยมก็อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ อาจจะทำงานบ้านหรือทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ ก็ใช้วิธีที่ใส่ความรู้สึกตัว คือให้มีความรู้สึกตัวอยู่ให้มากเท่าที่มากได้ เพราะว่าเหมือนกับถ้านั่งสมาธิแล้วอาการชาอาการตึงที่หน้าอกมันก็มาอีก ก็เหมือนมิจฉาสมาธิโยมก็คิดอย่างนั้นแล้วโยมก็แทบแบบนั่งน้อยมาก แต่ก่อนหน้านี้โยมต้องพากลุ่มเพื่อนนั่งด้วย โยมก็มีนั่งบ้างแต่นั่งลืมตาแล้วก็ดูว่าอะไรมากระทบเช่นเสียงได้ยิน สัมผัสก็เหมือนที่นั่งสังเกตว่าแอร์มาสัมผัสแล้วก็เย็นแล้วมันก็หายไป แล้วก็พอดูพองยุบปั๊บโยมก็จะเป็นทันทีว่ามันชา มันที่แผ่นอกอะมันชาโยมก็เลยหาวิธีอื่นที่หรือว่าบางทีก็ลุกขึ้นเดิน เพราะว่าเดินจะไม่มีอาการแบบนี้โยมก็เดินบ้าง อย่างนี้จะทำได้ไหมคะพระอาจารย์ โยมทันไหมโยมพยายามหนีอะไรอยู่อะ โยมพยายามหนี หนี ว่า สภา ไม่ วะ อยาก ที่หนี ใช่ สภาวะที่โยมไม่ประสงค์ เพราะว่าโยมเคยทำมาแล้วก็มันเป็นการติดเพ่ง แล้วติดเพ่งแล้วเกิดสภาวะขึ้นมา และตอนนี้ ใช่ โยมพยายามหนีโยมทัน ใช่ ไหม ค่ะ ก็ เพราะ โยม เพ รู้ ราะ ว่า โยม โย ไม่ ม ยอมรับ โยมไม่ยอมรับความจริงตรงนั้น ว่าจริง ๆ แล้วอะแค่เข้าไปรู้ความเป็นจริงเฉย ๆ เนี่ย แต่เราไม่ต้องหนีก็ได้ รู้เฉย ๆ ในปรากฏการณ์เนี่ย ทีนี้ถ้าเราเกิดอธิบายว่า เหมือนว่าที่โยมสัมผัสกับแอร์โยมจงใจที่จะรู้ไหม ไม่จงใจ รู้ได้ แล้ว เอง แล้วความรู้เองตรงนี้มันก่อให้เกิดปัญหาอะไรไหม ไม่เกิดค่ะ ไม่ได้ แล้ว เกิดปัญหา แล้วความทุกข์อะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีค่ะ ถูกต้องโยมรู้เหมือนกับโยมรับรู้แอร์โดยไม่จงใจไม่ได้ตั้งใจรู้เอง เพราะนั้นสภาพที่รู้เองตรงนี้เป็นสภาพที่บริสุทธิ์ แต่เราจงใจรู้เนี่ยโยมจงใจที่จะรู้ แล้วก็พยายามที่จะหนีเนี่ยก็คือทั้งสิ้นที่ก่อให้เกิดทุกข์ใหม่อีก ทุกข์ใหม่ก็มันไม่ถูกสลายเรียกว่าก่อให้ทุกข์ใหม่อีก ทั้งที่เราไม่ต้องหนีความจริงนั้นก็คือขณะเกิดขึ้นมารับรู้ทันที รับรู้ว่าอ๋อมันตึงขึ้นมา แค่เนี้ยการที่รับรู้อ๋อขึ้นมาโดยไม่จงใจที่จะรู้อีกก็คือรู้เฉยๆการรู้เฉยๆตรงเนี้ยความพรั่งพร้อมแห่งธรรมมันก็ปรากฏชัดเจนขึ้นมาแวบหนึ่ง
อย่างเนี้ยเหมือนที่โยมเห็นความจริงที่แอร์มากระทบแล้วประจักษ์แจ้งเว็บหนึ่งอ่ะมันพอเพียงแล้วที่จะทำให้เราได้เข้าใจกระบวนการทั้งสิ้นได้ว่าที่เราทุกข์ที่เป็นอย่างไรอยู่เพราะว่าเข้าไปยึดเข้าไปต้องการอะไรสักเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ารู้เฉยๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องตั้งท่าโยมไม่ต้องไปเดินเพื่อหนีแต่ว่าในขณะที่โยมเดินอยู่ทุกวันเนี่ยโยมรู้เฉยๆได้ไหม ได้ ในขณะที่โยมนั่งเนี่ยโยมรู้เฉยๆได้ไหมรู้พองยุบเนี่ยรู้เฉยๆอย่าจงใจว่ารู้พองยุบต้องรู้ให้ต่อเนื่องให้แนบแน่นให้อะไรคืออันนี้ความจงใจหรือความเจตจำนงของเราอ่ะก็เรียกว่าเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีอะไรต่อก็คือความทุกข์ตามมาเพราะตรงนั้นมันมีความอยากปนอยู่ในความจงใจหรือเจตนาตรงนั้นคือเราแค่รู้ทันเท่านั้นอ๋อคือพอมันตั้งท่าอย่างไรขึ้นมาคือมันรู้แล้วว่ามันเกิดจากตัณหาตรงนั้นที่พยายามหนีความจริงก็คือเป็นวิภวตัณหาความไม่อยากให้มีให้เป็นมันก็เป็นความอยากถูกไหมค่ะเพราะนั้นเราเรียนรู้ความจริงของธรรมหรืออริยสัจสี่ได้เลยอ๋อนี่มันเกิดตัณหาขึ้นหรือมันสร้างตัณหาขึ้นมันไม่ใช่ว่าปฏิบัติเพื่อเจริญมรรคนะปฏิบัติเพื่อยังตัณหาให้มีขึ้นหรือเจริญตัณหาแทนที่ว่าเจริญมรรคกลายเป็นเจริญตัณหาไปถ้าอย่างนั้น คือมันจะเยอะมากพระอาจารย์ที่ว่าอาการแน่นตรงหน้าอกนะคะมันจะตึงตรงหน้าอกจะ คือเราค่อยเข้าใจเมื่อคืน ค่ะ ก็แนะอาจารย์คนสิงห์ก็แนะว่าให้กลับมารู้สบายใช่ออกใช่จากตรงนั้นก่อน ท่านจะบอกว่าท่านจะบอกให้ยุบออกจากให้เหมือนกับให้ไม่ต้องทำอะไรแบบให้รู้แบบสถูกบายอ๋อถ้าอย่างนั้นถูกไม่ต้องต้องนั่งแล้วก็เข้าใจว่าไม่ก็ไม่ต้องไปคือนั่งคือดูทองยุบแล้นั่งวนั่งก็ได้เดินก็ได้แต่ความนะความสบายเราต้องมีเพราะในอภิธรรมเนี่ยจิตที่ที่เคร่งเครียดจิตที่มุ่งอะไรอยู่มันจะเป็นเป็นอะไรจิตที่ใช้ในการเดินเครื่องของวิปัสสนาได้ไหมไม่ได้ค่ะ ถูกต้องเพราะนั้นจิตต้องเป็นกุศลก่อนเป็นกุศลก็คือไม่แน่นไม่อึดอัดไม่ถูกบังคับมันเป็นเรื่องสบายพระพุทธเจ้าตรัสสัปปายะต้องมีก็คือสัปปายะในธรรมก็คือธรรมที่สบายก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันก็แน่นทุกทีถ้าอย่างนี้ที่พระอาจารย์แนะนำเมื่อกี้ก็เหมือนกับพอเขาเกิดอาการแน่นก็รู้เข้าเฉยมารู้เข้ามารู้ๆใช่เฉอย่ายนี้อย่านี้นะอย่านี้ความจริงนะก็คือรู้เฉยๆก่อนๆมันนึกรู้ว่าเฉยๆก่อนคือเราไม่ยอมรับแล้วหนีไปเนี่ยก็คือเรียกว่าเราทิ้งโอกาสที่เห็นความจริงตรงหน้าเลย แต่อาจารย์คะคือพยายามที่จะรู้มามามาหลายหนแล้วพยายามก็พยายามพยายามที่รู้นั่นแหละก็เลยความพอดีไปเลยอ๋อใช่ค่ะรู้เฉยรู้เฉยๆก็เหมือนที่โยมไม่ได้จงใจรู้เมื่อกี้นั่นแหละโยมอธิบายถูกแล้วแค่นั้นๆค่ะแหละค่ะโยมวางจิตเหมือนกันเออค่ะจะเดินก็วางจิตอย่างนั้นแหละคือให้ผ่อนคลายสบายมันค่ะรู้อยู่แล้วจริงๆมันค่ะไม่ต้องไปจงใจจะรู้นะเขารู้อยู่แล้วซึ่งความเป็นธรรมชาติตรงเนี้ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้จงใจสมมติว่าได้ยินเสียงมันก็ไม่ได้จงใจที่จะได้ยินนะเขาก็ได้ยินมีท่าทางมีอะไรมันไม่ได้จงใจแต่มันเป็นโดยธรรมชาติแล้วก็รู้ในอาการโดยธรรมชาติ
เนี่ยก็คือมันเป็นความพรั่งพร้อมของการเจริญมรรคซึ่งมรรคตรงนี้เรียกว่า รู้ตรงๆรู้ซื่อๆซึ่งการรู้ตรงๆซื่อๆมันจะก่อให้เกิดตัณหาใหม่ไม่ได้ มันจะก่อให้เกิดตัณหาเจริญขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเป็นการรู้แล้วก็สลายตัณหาไปด้วย เพราะนั้นมันเฉียดกันนิดเดียวเนี่ย ระหว่างการเจริญมรรคกับการเจริญตัณหา อืมใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นโยม ก็คือเมื่อรู้สึกว่ามันผิดปกติ ก็รู้ทันที รู้ทันทีเลย รู้ทันทีในความจริงนั้น ค่ะ แค่รู้ คำนี้โยมใช้ได้ แค่รู้ หรือรู้ตรงๆรู้ซื่อๆคืออย่าไปอยากอะไรต่อนะ ก็คือรู้แล้วก็ไม่อยากอยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ก็คือเรียกว่าไม่รู้ตรงๆไม่รู้ซื่อๆไม่รู้เฉยๆไม่ใช่แค่รู้ มันเลยถลำไปแล้วถลำไปก่อตัณหาแล้ว ค่ะพระอาจารย์ อ่าก็สนทนากับผู้ปฏิบัติก็ต้องอย่างนี้ ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยค่ะ สาธุสาธุโยมฟัง3 ครั้งก็ถือว่าชัดเจนขึ้น ก็มีอะไรโยมก็โทรถามได้นะอาตมาก็ยินดี อาจารย์คนสิงห์ก็ได้ หรือในกลุ่มนี้ก็มีหลายท่านที่สามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับเรา ค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ อ่าคุณแอนคุณแอนมีอะไรบ้างไหมวันนี้ กราบนมัสการครับอาจารย์โยมไม่มีค่ะคือขณะที่ฟังไม่คือโยมไม่สบายอยู่ครับอาจารย์ปวดศีรษะมากเลย แต่ก็พยายามฟังอยู่พยายามติดตามอยู่ครับอาจารย์ สาธุครับอาจารย์ สาธุหนอ แล้วใจเป็นอย่างไร ใจมันดิ้นรนไหม มันก็เฉยๆครับอาจารย์มันก็เจ็บมันก็ปวดก็ดูมันก็ปวดศีรษะมากก็ดูปวดศีรษะ ก็คือรู้เฉยๆใช่ไหม ครับอาจารย์ ก็หายไวๆนะ ขอบพระคุณครับอาจารย์กับสาธุครับ วันนี้ไหนคุณพจน์มีอะไร เพิ่มเติมไหมคุณพจน์คุณเล็ก หรือคุณหมอ คุณเล็ก พอเข้าใจไหม เข้าใจเจ้าค่ะ มีข้อขัดแย้ง ใจมากขึ้นโอ้ไม่ขัดหรอกค่ะพระอาจารย์ โยมโยมกำลังเรียนรู้ คุณหมอ คุณหมอนานๆเข้ามาทีถามให้มาก คุณหมอเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อกี้ฟังก็รู้สึกดีครับอยากทราบอีกนิดนึงก็คือเอ่อจริงๆแล้วเวลาเราปฏิบัติสมาธิก็จะมีอารมณ์หลาย ๆ แบบครับ รอบที่แล้วที่คุยกับพระอาจารย์กับอาจารย์คนสิงห์ก็เราก็มองเข้าไปในสภาวะนั้น แล้วก็รู้เฉยๆคือไม่ต้องไปสนใจมากคือเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้น แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่เอ่อพี่ไม่มั่นใจพี่แอนมาฮะที่บอกว่าปวดหัวอยู่ คือก็เลยอยากถามพระอาจารย์ว่าในวันที่เราเอ่อไม่สบายนะฮะและอารมณ์มันก็จะไม่พร้อมอย่างที่คุยก็คืออารมณ์มันก็ไม่สัปปายะตามที่เราควรจะเป็นนะครับการดึงมันกลับเข้ามาที่บาลานซ์เดิมเพื่อที่เราจะได้ตั้งสมาธิไปต่ออย่างเงี้ยครับมีแนวทางไหมครับอาจารย์
คือไอ้นั้นคุณหมอหวังที่จะพึ่งสมาธิเข้าใจไหม ครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังอะไร อย่าไปฝากความหวังอะไร คือรู้ตรงหน้าเลย รู้แล้วก็ อืม จบตรงนั้นเลย คืออันนี้ก็คือมันพลั่งพร้อม คือขณะที่รู้เนี่ย ขณะที่รู้มีสติไหม ขณะที่รู้ สมมุติว่ารู้ รู้ค ว่าว ามจริงอะ ว่าถ้ารู้ความจริง ปวดหัว มีครับ มีครับ รู้ว่าปวดหัว สติมีสมาธิ สมาธิมีครับ เพราะว่าเพ่งที่ความปวดอยู่ ไม่ต้องเพ่ง ก็คือ ตั้งมั่น ครับ ตั้งมั่นอยู่กับความจริงนั้น แล้วเห็นความจริงนั้น คือปัญญา อืม ครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องละจากตรงนี้เพื่อไปสร้างสมาธิขึ้นมา เพื่อที่จะมาให้กลับมาดูตรงนี้มันจำเป็นไหม ไม่จำเป็นครับเพอดูตรงนี้ได้เลย ถูกต้องนี่คือเรียกว่าที่พระเจ้าสอนก็คือไม่ต้องเลยไป เลยความจริงนี้ไป เอาตรงนี้เลย เอาที่เป็น ก็คือรู้ตรงๆรู้ซื่อๆเพราะนั้นเมื่อรู้ตรงๆรู้ซื่อๆโดยไม่มีตัวตน แล้วใครจะเป็นทุกข์ไม่มีทุกข์คือทุกข์ อืม มีอยู่ แต่ผู้ทุกข์ไม่มี ครับ เข้าใจเลยครับ สาธุ ครับ สาธุครับ สาธุเอาท่านใดที่มีข้อสงสัยถามกันมาได้นะ มีโอกาสพบกันอีกก็อาทิตย์หน้านู่นแหละ วันนั้นอาตมาก็ใช้โอกาสให้เต็มที่ ถ้าหากว่าไม่มี ก็คงจะยุติ อาจารย์คนสิงห์มีอะไรเพิ่มไหม สาธุครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นเช่นไรก็ยอมรับสภาวะธรรมว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ นั่นนะครับคือปัจจุบันที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วมันครบหมดแล้วนะครับที่พระอาจารย์ได้กล่าวมา คือยอมรับว่าเป็นเช่นนั้นไม่ต้องแก้อะไรอีก ก็เป็นอยู่เช่นนี้ ก็ยอมรับว่าเป็นอยู่เช่นนี้แค่นั้นนะครับสาธุครับ สาธุ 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 น่าจะสมควรแก่กาลเวลา ถ้าไม่มีใครถามพระอาจารย์อีกนะคะ ก็สมควรเวลาแล้วอาจารย์จะได้ไปพักผ่อน ขอเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนะโถขอเชิญทุกท่านกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พร้อมกันนะคะกราบกราบกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะขอนิมนต์พระอาจารย์พักผ่อนเจ้าค่ะ สาธุ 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 กับญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมฟังธรรม สนทนาธรรมในค่ำคืนนี้ สาธุกราบสาธุเจ้าค่ะ